เ
ดี๋ยวนี้ครับเอาฮาครับกินได้จุดนั้นเดี๋ยวนี้เขาบอกเขามาเอาฮาครับน้ำมันอยู่ข้างหลังน้ำไม่แตกหรอกเยี่ยเลยน้องนักโตหักล้อซ้ายถอยหลังหักล้อซ้ายแล้วค่อยถอยลูกไม่ใช่เกียร์ของเกียร์หักล้อซ้ายดิ
ไปตาพี่